ศิลปะดีไซน์มันคือโซครับมันคือภาษาอีกอย่างหนึ่งครับที่เราให้ positive energy ไปกับอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับจริงๆก่อนมีแพชชั่นในเรื่องดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วครับได้เล่นกีตาร์กับเพื่อนๆที่โรงเรียนมีวงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่เคยได้ร้องเต้นมาก่อนเลยก็เพิ่งจะมา explore ศาสตร์ด้านนี้ทีหลังในรายการ The Brothers ครับผมก็เป็นคนที่แบบพูดไม่เก่งคุยไม่เป็นเท่าไหร่ครับต้องหามีเดียมที่แบบสื่อสารกับคนได้ซึ่งก็คือศิลปะครับศิลปะอะไรก็ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่จุดประกายให้ผมเรียนเต้นก็คือชอบ K-pop ครับแต่ว่าตอนนั้นเรียนเต้นก็เป็นแบบเป็นฮ็อบบี้มันก็ไม่ได้มีโอกาสทำมันจริงจังอะไรครับจนมาออดิชั่น Brothers ครับยากที่สุดคือร้องครับเพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานร้องเลยซึ่งมันก็แบบเป็นอุปสรรคหนักมากๆแต่ว่าผมก็ได้โอกาสเข้ามาในรายการ Brother แล้วครับซึ่งผมก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ซึ่งก็ต้องทำอย่างเดียวต้องซ้อมแค่อยากจะพูดจะบอกแต่ก็พูดไม่ออกมันยากตรงไหนกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันเป็นพาร์ทที่วิกเตอร์ชอบที่สุดแล้วครับใช่หลังๆผมชอบร้องเพลงที่สุดครับมันน่าจะคลิกมากขึ้นครับมันน่าจะเข้าใจมากขึ้นเหมือนแบบการร้องเพลงมันไม่ได้แค่แบบมีเมโลดี้กับเนื้อครับมันคือโซลครับในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราก็กำลังทำตามความฝันอีกด้านหนึ่งเหมือนกันก็คือเรียนหมออะไรครับความยากก็น่าจะคือการแบ่งเวลาไปกับมันโดยที่เรายังเรียนอยู่ด้วยครับถามว่าเขวไหมก็ไม่ได้เขวครับเพราะว่าเราอยากจะทำมาทั้งคู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้กรมีความสุขชอบเห็นคนอื่นมีความสุขด้วยครับมันอาจจะดูต่างกันนะทั้งสองศาสตร์แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือการให้ positive energy ไปกับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยิ่งทำให้เราแฮปปี้เหมือนกันครับพอเราสำเร็จในแง่ของการเป็นศิลปินแล้วครับมันมีความชอบหรือแพชชั่นอื่นๆอีกไหมครับที่อยากทำมันมากๆเลยก่อนว่าอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของแบบทางด้านแฟชั่นตอนเด็กๆก่อนก็จะชอบแต่งตัวมาตลอดครับจำได้ว่ามีฮูดดี้ตัวหนึ่งที่ซื้อมาครับแล้วก็ใส่ฮูดขึ้นมาแล้วก็มัดเชือกให้มันแน่นๆนะครับแล้วมันเหลืออยู่แค่แบบปากกับจมูกเลยครับก่อนก็เลยคิดว่าแล้วถ้าเราเจาะให้มันแบบเป็นหน้ากากไปเลยมันจะเป็นยังไงแบบมีตาผมก็เลยแบบหยิบสมุดขึ้นมาแบบลองวาดแบบเลยว่าเราจะตัดมันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองเอามาตัดดูจริงครับแต่มันเบี้ยวครับมันไม่อยู่ตรงตาอะไรเงี้ยครับมันไม่ง่ายอย่างที่คิดก็เลยรู้สึกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็คือด้านแฟชั่นครับแพชชั่นอย่างอื่นก็มีเยอะเกินครับผมอยากทำทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ว่างนะครับผมก็น่าจะอยากถ่ายรูปมันเป็นมีเดียมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมมากๆมันมีช่วงหนึ่งที่ผมอินสตรีทโฟโตกราฟีมากมันสอนให้เรามองโลกหลายๆมุมครับแล้วแบบมันจัดองค์ประกอบโดยอัตโนมัติว่าแบบคนนี้นั่งแล้วมันชนกันว่ะผมก็เลยแบบพยายามวางตัวให้มันภาพโลกมันสวยขึ้นเนี่ยมันคือการมองโลกในแบบที่มันเป็นเราไม่สร้างโลกในเวที่เราอยากจะให้มันเป็นมันก็เป็นฟอร์มของการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะผมรู้สึก ลองยกตัวอย่างได้ไหมว่าไอดอลการถ่ายภาพสตรีทสำหรับมีใครบ้างเยอะแยะเลยผมหลังๆผมชอบ Alex Webb มากว่าองค์ประกอบเขาคือหลุดโลกเห็นได้ไงก่อนมีคนนี้มีเด็ก2คนอยู่ตรงนี้เล็กๆดีเทลก็มีบ้างแต่ว่าไอดอลแบบป๊าจริงๆเลยคือองรีคาเทียเบอร์2ครับเขามินิมอลนะครับมันก็จะถ่าย subject หนึ่งแล้วก็แบบ landscape ที่แบบค่อนข้างกว้างแล้ว subject หนึ่งที่แบบโดดเด่นแล้วแบบทุกอย่างมันแบบมินิมอลมันเข้าใจง่ายนะครับแต่ Alex Webb มันจะแบบเยอะไปหมดเลยนี่ก็ไม่เคยแบบพูดออกไปตรงๆแต่วิกเตอร์เป็นคนที่เวลาเขาชอบหรือเขาตั้งใจทำอะไรเขาก็จะรู้ลึกมากๆแล้ววิกเตอร์เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วครับผมก่อนก็จะเห็นรูปที่วิกเตอร์ถ่ายอยู่มาเรื่อยๆแล้วก็บางทีเขาก็ถ่ายก่อนก็เอาไปลง Instagram บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนหยิบกล้องขึ้นมาแชะเพื่อเลยอะไรครับเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องราวผ่านรูปได้ดีครับถ้ามีโอกาสออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็ให้วิกเตอร์มาช่วยในการถ่ายรูปเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวออกมาน่าจะออกมาดีเหมือนกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะกอน
วันนี้เราจะมาเรียนตัดเย็บกันค่ะ ตัดเย็บ ก่อน ครับก็จริงๆก่อนก็เคยเหมือนส่งเรฟไปให้พี่ออนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็มันจะมีสไตล์หนึ่งที่ก่อนชอบก็คือแบบมีความอเมริกันวินเทจหน่อยๆเอาผ้าที่แบบเหลือใช้อะไรเงี้ยครับผ้าปูโต๊ะบ้างผ้าม่านบ้างอะไรเงี้ยครับมาอัพไซเคิลมาทำเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้ ก็จากบรีฟที่เราคุยกันมาเนาะก่อนได้ส่งรูป reference มาให้พี่ออน ครับ พี่ออนก็เลยเตรียมผ้ามาให้3ชิ้น ชิ้นแรกเนี่ยเป็นผ้าของที่ระลึกผืนนี้เป็นผ้าปูโต๊ะแล้วผืนเนี้ยผ้าม่านยังมีส่วนของผ้าม่านอยู่เลย อ๋อโอเคครับก็จะหนากว่า ก่อนอยากเห็นไหมว่ามันออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไง ได้ครับเพราะว่าพี่ออนขึ้นโครงมาคร่าวๆอยู่แล้ว ใช่ อยากเห็นเลยครับ นี่ ว้าวสุดยอดเลยครับ เมื่อกี้เห็นเป็นผ้าแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เห็นแบบขึ้นโครงแล้วรู้สึกว่ามีอนาคต แต่ก่อนเห็นว่าแขนยังแบบ ใช่ แปลว่า แปลว่าก่อนต้องทำแขนและ ได้ ทำ เลย กระเป๋าด้วยตัวเอง ได้เลยครับ ทั้งการเลือกผ้าตัดผ้าและเย็บผ้า โอเคครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนว่าเราจะวางกระเป๋าตรงไหนดีวางกี่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ใช่ แล้วก็แขนเนี่ยใช้ผ้าอันไหน การเลือกผ้าเป็นอะไรที่ก่อนว่าแทบจะยากที่สุดในการตัดเสื้อผ้าแล้วครับก็ต้องขอบคุณพี่ออนที่เข้าใจว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรออกมา แล้วก็ช่วยหาผ้าต่างๆมาอะไรครับแพทเทิร์นมันต่างกันก็จริงแต่ว่ามันว่ามันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ากันได้ครับพี่ออนว่ามีกระเป๋าสักกี่ใบดีครับเพราะว่าถ้ามีหลายใบมันก็เท่ดีครับมัน multi functional ถ้าเกือบทุกอันที่พี่ออนเลือกมาเนี่ยมันจะมีความบ่งบอกประเทศออริจินของมันอยู่ในผ้าผืนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นปุ๊บก็มันเริ่มมีไอเดียขึ้นมาแล้วว่ามันสามารถเป็นแบบหลากหลายประเทศหลากหลายเรื่องราวเอามารวมกันได้ครับแล้วซึ่งความเจ๋งก็คือในหนึ่งผืนเราสามารถใช่ไหมครับเลือกใช้ได้ด้วยว่าเราจะใช้ตรงไหน เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นผ้าแบบผ้าวินเทจและผ้าที่มันไม่ได้ใช้สำหรับแบบ ตัดเย็บ อยู่แล้วอ่ะ เสื้อผ้า มันมีความเจ๋งตรงที่เราจะจิ้มตรงไหนมาก็ได้อ่ะ ใช่ ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าในผืนนี้เราชอบส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตรงฟอนต์น่ารักดีนะครับทุกคนโอเคเราจะทำ4กระเป๋าครับบวกกับ2แขนเสื้อเนี่ยเราจะใช้เป็นผ้าผืนที่เป็นลายตารางนะพี่ใช่ไหมครับ ลายตารางอันนี้เป็นผ้าปูโต๊ะเหมือนกัน ผ้าปูโต๊ะ แล้วก็กระเป๋าก ระเป๋า4ใบแปลว่าก็ต้องเย็บเยอะขึ้นหรือเปล่าครับ ใช่แล้ว ไม่เป็นไรครับเรามาเพื่อการเรียนรู้อยู่แล้วผ่าน เดี๋ยวพี่ออนจะให้พี่สี่ที่เป็นช่างแพทเทิร์นของ ครับ ที่เนี่ยเป็นคนสอนก่อนตัดผ้าแล้วก็สอนเย็บผ้า ได้เลยครับ เอาแฟชั่นแนลแทนซูมสปอตไว้ก่อนเนาะโอเค ประมาณนั้นดีเอาแฟชั่นแนลมา สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวิกเตอร์วันนี้เราจะมา ถ่ายภาพ ถ่ายภาพกันวิกเตอร์เป็นคนชอบแบบงานศิลปะหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม ใช่ใช่ครับ ปกติวิกเตอร์ชอบถ่ายภาพแนวไหนครับ ปกติผมจะใช่แบบข้างนอกเลยครับ street photography ครับ อ่า ใช่แต่วันนี้เรามีโจทย์ อ่า ถ่าย ครับ เป็นเพื่อนผมเพิ่งตัดสูตร ก่อน ก่อน อ่า ใช่ โอเค แล้วเขาอยากให้ผมมาถ่ายในสตูดิโอซึ่งมันเป็นครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมจะได้ถ่ายรูปจริงจังในสตูดิโอครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกัน ได้ ว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะผสมแบบไอ้ความเป็นสตรีทสไตล์เข้ามากับความเป็นสตูดิโอได้อย่างไรนะเราอาจจะใช้ lighting นะครับแล้วก็การจัดวางองค์ประกอบนะครับในการสร้างความสนุกอะไรบางอย่างให้มันเหมือนสตรีทแต่เราจำลองมันเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าไอ้เมนหลักของมันเมื่อกี้พี่พูดว่ามันคือ lighting นะถ้าสมมุติว่าเราสามารถควบคุมมันได้ เราก็จะสามารถสร้างภาพออกมาให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการได้อ่ะโอเคงั้นเริ่มแบบเบสิกคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวมีสไลด์มาให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ Lecture เลคเชอร์หน่อยประกอบ Let's go โอเคมาเราต้องเข้าใจเนเจอร์ของไอตัวไฟสโตปไลท์เนาะหรือเราเรียกกันติดปากว่าสตูดิโอแฟลชกันนะว่ามันจะไม่เหมือนไฟต่อเนื่องไฟที่มันแบบเวลาไปถ่ายหนังถ่าย MV อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะเห็นเขาใช้ไฟ LED บ้างนะครับหรือเป็นพวกฮอตไลท์อะไรอย่างงี้บ้างสโตปไลท์มันต่างกันยังไงเนาะคือมันไม่ได้เปิดต่อเนื่องตลอดเวลานะมันคือการที่มันยิงกับบุ้มออกมาใช่ไหมกับพริบวาบขึ้นมาปุ๊บดังนั้นด้วยเนเจอร์ของมันแล้วมันจะเป็นแสงค่อนข้างแข็งดังนั้นมันเลยต้องใช้ไอตัว Light Modifier เพื่อต้องการกรองแสงอะไรบางอย่างให้มันมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการจะทำมากที่สุดนะครับซึ่งเนี่ยหน้าตาอุปกรณ์มันก็จะมีหลากหลายมากมายก่ายกองเต็มไปหมดนะครับ โอ้ครั้งแรกที่ได้เจอพี่โตก็แบบรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วเหมือนแบบอยากเรียนมากๆเลยเพราะว่าช่วงที่สนุกที่สุดคือช่วงเลคเชอร์ครับผมก็แบบอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเนิร์ดอะไรสักอย่างนะครับแล้วเหมือนเขาก็เนิร์ดเหมือนกันแล้วแบบคนเนิร์ดมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันมี passion ทั้งคู่เลยครับแล้วมันคุยแล้วสนุกอะครับ ตอนเนี้ยวิกเตอร์ลองทำความ
คุ้นชินกับกล้องไปก่อนก็ได้ครับ ได้ครับ อะไรตรงไหนลองพยายามจับให้มันเข้ามือก่อนได้เลย แล้วที่รู้โจทย์ว่าได้ไปถ่ายรูปในสตูดิโอครั้งแรกก็แบบดีใจแต่ตัวนี้ที่แอบกลัวเลยครับ อยากให้ลองเล่นกับแสงกับการมูฟเมนต์อะไรบางอย่าง มันค่อนข้างกดดันเพราะว่ามันก็เป็นบรรยากาศใหม่แล้วเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่ยากมากแบบไฟอะไรเงี้ยก็แอบกลัวนิดหน่อยครับว่าจะทำออกมาไม่ดีครับ แต่ว่าก็จะสู้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำครับ ถึงเวลาเรียกว่าตัดผ้าใช่ไหมครับ ครับผมเราเลือกกระเป๋าเลือกลายกระเป๋าที่ชอบหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วครับ กระเป๋าเรามีหลายฟอร์มอะครับผม ครับ ก็จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ทรงแบบปลายแหลมนิดนึง ครับ แล้วก็ทรงโค้งอะครับ โค้ง ผม ใช่ไหมครับอาจจะเป็นแบบนี้ครับเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วก็ อ๋อครับ แหลมจะได้คล้ายๆแบบเหลี่ยมสองแล้วก็ โอเค คมสอง ทีนี้ก็มาตัดกันเลยดีกว่าครับ ได้ ก่อนอื่นเราต้องเอาแพทเทิร์นเนี่ยวางบนลายที่เราอยากได้ก่อน ได้ครับ คือด้วยความที่ผ้าแต่ละผืนเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับประเทศอะครับเนี่ยอันนี้มีไอร์แลนด์อันนี้มีออสเตรเลียมันว่าถ้าเราเอามาใช้มันน่ารักดีอะไรเงี้ยครับอาจจะประมาณนี้เนาะพี่ก็น่ารักดีครับก็ว่าประมาณนี้ได้ครับ ทีนี้เราก็หาอะไรหนักๆทับเขาไว้ ครับ แล้วเราจะเอาช็อคมาเขียนอย่างเงี้ยทั้งรอบเลยครับลองดู โอเคได้ครับเอาละเรื่องความมือนิ่งเนี่ย ไม่ต้องออกแรงเยอะมากก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เข้มจัดเลยอ่ะ โอเค ครับ ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดครับเป๊ะนิดนึงในเรื่องของแบบความยาวกางเกง หรือว่าความยาวของเสื้อหรืออะไรเงี้ยครับ เป็นพี่ F ไหมครับ F นะพี่ โอเค ได้ครับ ถึงเว ก็ ลา ตัดตามรอยช็อปเลย เราใช้กรรไกรหรือว่าปกติเราเขาใช้อะไรกันครับ ถ้ามือใหม่ใช้กรรไกรดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเฟาะ ใช่ครั โอบ เคครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ ตอนได้ตัดเป็นกระดาษอะครับพี่ออยก็บอกไม่ใช่ปกติเขาตัดผ้ากันช่างเขาไม่ได้ตัดแบบยกขึ้นมาอย่างนั้นเขาต้องแบบวางไว้มีที่คลึงไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยตัดไปตามผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้ทุกคนอยู่ในบรรยากาศของตอนถ่ายทำตอนนี้มาก ทุกคนดูลุ้นด้วยกันไปหมดเงียบทั้งกองเลย ร้อย เป็นไงครับ ยากไปไหมครับ นี่เพิ่งผืนแรก ได้อยู่ครับไม่ยากครับไม่ยากต่อ อั ครับ นี้นะ มี แพทเทิร์น pattern อ แข ยู่แล้ว นแพทเทิร์นแขนจะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ เป็น มันเป็นวิธีที่จะทำให้เราเข้าใจในการแต่งตัวหรือแฟชั่นมากขึ้น เพราะว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเบื้องหลังเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราใส่เนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไงครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กอนชอบมากๆคือความนอสตัลจิกครับใส่แล้วรู้สึกว่ามันมีสตอรี่แล้วเราย้อนกลับไปนึกถึงอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับ I'm Victor Franco Nice to meet you Nice to meet you ตอนนี้เราจะมาเริ่มจากlighting pattern ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ lighting pattern แรก board light นะครับ board light คือการที่แบบหันหน้าเข้าหากล้องนะครับ แสงเนี่ยสาดเข้าไปที่ฝั่งนั้นตามนี้เลยนะครับ คือ broad ฝั่งกว้าง มาลองดูครับ 3 2 1 4 โอเคครับนี่นะเห็นไหมนี่คือ board light เวลาเราถ่าย portrait เนาะเราพยายามโฟกัสเข้าไปที่ตาที่ตากดย้ำไอ้ตัวโฟกัสเข้าไปที่ตาทีนี้เราได้บอร์ดไลท์แล้วนะครับเดี๋ยวเราขยับเป็นช็อตไลท์นะครับ lighting pattern เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เรากำหนด direction ของแสงการควบคุมแสงครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอาจจะต้องลองฝึกจากการควบคุมไฟดวงเดียว ให้มันเห็นก่อนว่ามันเป็นยังไงโอเคช็อตไลท์ครับมา 3 2 1 4 โอเค sorry นะครับช็อตไลท์เนาะเราก็จะเห็นว่าฝั่ง Shadow มันลึกขึ้นมา อีกอันหนึ่งนะเราจะมาบัตเตอร์ฟลายครับบัตเตอร์ฟลาย so อาจารย์โตเขามีความรู้ในแบบการถ่ายคอมเมอร์เชียลหรือการถ่ายในสตูดิโอเยอะมากๆครับมันไลติ้งเขาแบบเฉียบคมมากๆโอ้โคตรโหดเลย คร่าวๆประมาณนี้ได้ มันมีช่วงหนึงที่ผมก็คิดเหมือนกันว่าหลังจากแบบเป็นศิลปินถ้ามีโอกาสได้ผมก็อยากเป็นครีเอทีฟดีเรคเตอร์เหมือนกันแล้วแบบเป็นดีเรคเตอร์ด้วยแล้วเป็นคนถ่ายเลยด้วยอะไรเงี้ยมันก็น่าสนใจมากๆเจ๋งมากครับ อันนี้คือจักรเย็บผ้าครับ ซึ่งจักรเย็บผ้าจริงๆ เรามีหลายแบบนะ แต่ว่าแบบที่เนี่ยใช้จะเป็นแบบอุตสาหกรรม ถ้าสำหรับมือใหม่ก็จะแบบต้องระวังนิดนึงเพราะมันค่อนข้างอันตราย ใช่ครับ เพราะมันมีเข็มนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเอาเข็มปักลงไปที่นี่ก่อน แล้ว
ก็ใช้เท้าเหยียบตรงเนี้ยครับ ครับเหมือนเหยียบคันเร่ง ใช่ครับ อุ้ยแล้วตอนดันก็คือใช้มื ไม่ อ มันเขาจะวิ่งไปของเขาเองครับ มันวิ่งเอง เราแค่ประคองให้ตรง เฉยๆ เฉยๆค่อย งั้นเดี๋ยวก่อนขอลองทำสักนิดนึงได้ไหมครับ แต่ว่าต้องระวังมากๆเลยนะครับ ตรงนี้อย่าเอามือเข้าไปใกล้ โอเค อันนี้คือพี่ปักเข็มให้เราเนาะ ใช่ครับ แล้วก็แค่ประคองแล้วก็เหยียบ วิ่งไป โอเคครับ ต้อง เหยียบไปครั้งแรกครับ มันคุมยากครับ มันเร็วกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าให้คุมเหมือนคันเร่งรถอะไรเงี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เลี้ยงช้าเนี่ยมันอาจจะเบี้ยว ฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในเพสที่ถูกต้องแล้วก็มือเราก็ต้องตรงเหมือนกันอะไรก่อนว่าคนที่ใช้ต้องมีความเซียนค่อนข้างมาก คือต้องใช้การฝึกฝนอะไรเงี้ยครับ ไม่แย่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  ลองของจริงกันเลยดีกว่าครับ ได้เลยครับ จัดไป สิ่งที่กลัวที่สุดคือพอมันเป็นผ้าเก่าผ้าวินเทจใช่ไหมครับ ถ้าเสียคือเสียเลยแล้วจะหาผ้ามาจากไหนอีก การหายจะต้องล่มไปเลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับ ประมาณนี้กำลังดีเลยครับ พอมันออกมาว่ามันตรงอ่ะก็เลยสะใจว่ามันทำได้ดี First impression ของตอนที่เห็นเสื้อดีใจมากๆครับ รู้สึกเท่มากครับ อยากจะรีบโพสต์มาอวดวิกเตอร์ครับ โอ้ก่อนอะไรมาแล้วครับ โอเคอ๋อนี่คือเสื้อที่เสร็จแล้วเหรอ ใช่ครับ เจ๋ง สีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินเนาะมันมีความสีน้ำเงินมีแบบ patchwork ได้สวยงาม พี่คิดยังไงครับ พี่ว่าไงอ่ะแค่รู้สึกว่ามันดูมีเรื่องราวนะมันมีแบบการเดินทางอะไรเงี้ยวิกเตอร์ว่าไง เพราะว่ามันก็แบบ stand out อยู่แล้ว ซึ่งเล่นกับไฟเยอะๆได้เลยไหมครับ ได้เลยเราลองอย่างนี้ไหมเราลองเริ่มที่แบบเราใช้สีน้ำเงินเข้ามาผสมด้วย ใช้แสงอย่างที่วิกเตอร์ว่าเราเริ่มจากค่อยๆความเรียบง่ายค่อยๆเรียบง่ายแล้วเราค่อยแอด element แอดไฟที่มันแบบที่มันสนุกมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆใส่สีน้ำเงินมาเรื่อยๆน่าจะน่าสนใจดี ดี นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราเซตไฟรอระหว่างก่อนมานะครับโอเคผู้ช่วยครับนิดหนึ่งเข้ามาขยับลองขยับไฟเข้ามานิดหนึ่ง ขอบคุณครับพี่ เอ้ยโย what's up โย what's up สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ก่อนครับผม พี่โตครับ โตครับ ข้างหลังเขาเทชอบ ผ้าดีเนาะ ใช่มาเราเรื่อง เล่าเรื่องเหรอครับ อยากเขาเล่าเรื่องนะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ Joy B เป็นชื่อ AKA ก่อนครับผมมาจาก Joy B G-Boy ครับ แล้วก็ Joy to the World มันเหมือนความที่เรามีความสุขร่วมไปกับการเดินทางของเราครับ ร่วมไปกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่าเสื้อที่มันตัดเป็นแบบแพทช์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็ reflect ถึงแบบโลกเราอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบก่อนก็ทำด้วยก็เป็นแบบโลกของก่อนซึ่งผมก็จะแบบต่อยอดคอนเซปต์นั้นแล้วก็คอนเท็กซ์นั้นก็คือแบบ Victor in Joyland ก็เหมือนแบบผมเป็นคนที่อยู่ในโลกของก่อนครับตอนแรกเราก็แบบกังวลคิดมากว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็รู้สึกว่าโมเมนต์นั้นก็ตามโฟลว์มากเลยจานโต้ก็แบบก็เป็นคนทำให้แบบรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะโอเคทุกอย่างมันจะชิลผมก็แบบซัดเลยครับมีกล้องตัวเดียวปังแล้วทุกอย่างก็ลืมหมดเลย เป็นยังไงครับthank you ขออนุญาตนะครับไหนดูรูปสิ พี่ว่าเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วล่ะพี่โอเคนะเราสองคนว่าไง ก็โอเคเลยครับ งั้นแรปไหมแรปได้ไหมครับโอเคทุกคนครับแรปกล้องครับ เย้เราเรียกตัวเองว่าอาร์ติสต์ในนามของศิลปินที่แบบผลิตผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับวันนี้ได้ผลิตผลงานอื่นที่สามารถนำไปจัดในนิทรรศการได้ก็ภูมิใจแล้วก็เห็นแฟนๆเห็นหลายๆคนไปถ่ายรูปตื้นตันมากๆครับ ตอนแรกเราก็แบบกังวลคิดมากว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่าที่คิดดีใจเลยครับเราได้แบบ explore ลองสิ่งใหม่ๆมันยิ่ง encourage ก่อนให้แบบอยากจะออกมาทำอะไรที่ก่อนชอบอีกเยอะๆโดยที่ไม่ต้องคิดว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดถ้าเราทำออกมาเราคิดว่ามันไม่ดีก็ทำต่อไปเพราะมันจะดีขึ้นไม่มีทางให้มันทำแล้วมันจะแย่ลง
ถ้ามีแพชชั่นกับสิ่งไหน อย่ารอให้โอกาสหลุดเลยไป ไม่มีอะไรที่ยาก จนทำไม่ได้ สร้างเลยไหม